นี้คืออะไรนอนคำว่าหนอนสะกดยังไงคะหอนอหนอนกับหอนออนอหนอนต่อไปคำที่สองค่ะคืออะไรเนี่ยหนูอ่ะสะกดคำว่าหนูหอนออูหนูที่สามล่ะอันนี้ทำอะไรจมูกอ่ะแล้วทำว่าจมู
อย่างก่อนพอนะมอหนึ่งคำว่าอะไรคะหมอสองมือสามไหมนอกจากเนี้ยยังมีคำไหนอีกนี่อ่ะก็ได้สิครับหมาได้ครับหมีค่ะหมีได้ครับหมอนครับหมอนหมอนได้ครับไม่โอเคได้ครับหมาครับหมาแล้วอ่านสลินครับว่าไงลูกไหมอะไรนะเมนโอเคได้นะคะเก่งมากต่อไปขอนำยอ่ะไปดูตัวอย่างก่อนนะหนึ่งคำว่าอะไรครับอีกสองหยุดสามยอนี่ก็มีอีกไหมอย่าเก่งมากครับหยุดเก่งมากครับต่อไปขอนำรอมาดูตัวอย่างนะขอนำรอคำที่หนึ่งคำว่าอะไรคะรู้ราคำที่สองบุรีคำที่สามหรือมีคำอื่นไหมนอกจากคำเหล่านี้เป็นแก้วค่ะบุรีมีคำว่ารีพวกมีบุรีขึ้นมาทันทีอันนี้ครับรู้มีแล้วเรือได้ไหมล่ะยังไม่ได้ยังไม่มีพอนะเหลืออันนั้นคือคำว่าเหลือลูกไม่มีคำว่าเหลือนะก็เหลือค่ะปลาไหลเป็นหอน้ำอะไรรอน้ำมอนะคะมีอะไรอีกไหมรู้รารีหรือนี่ก็เหมือนเราได้ยินคำว่าริบหรี่ไหมได้ไหมคะ
ว่าอะไรยุบเอามือจับติ่งหูใครอยากตอบเดี๋ยวยกมือให้เร็วนะคะพร้อมนะ1 2 3ยกโอเคฟังก่อนค่ะล้มหมอนนอนเสือล้มหมอนนอนเสือถูกไหมคะถูกไหมมาดูเฉลยล้มหมอนนอนเสือถูกต้องนะคะเอาปรบมือให้กันก่อนเลยเอาใบตองแห้งเราควรจะเติมคำว่ามาดูนะตัวเลือกมีตัวอะไรบ้างลูก1หมีหมูแล้วก็หมาใครอยากตอบคนนี้เอามือจับติ่งหูยกมือค่ะโอเคนักเรียนครับหมาเอาใบตองแห้งถูกไหมคะถูกไหมถูกเอาปรบมือให้นักเรียนค่ะงูตายเพราะงูอะไรงูตายเพราะงูระหว่างหมาหมอหมาหรือหมอจับติ่งหูไว้พร้อมนะยกมือค่ะโอเคประกายสีขาวหมองูตายเพราะงูถูกไหมคะถูกไหมถูกไม่ใช่เลยหมองูตายเพราะงูถูกต้องเอาไปเรียกประกายสีขาวอันนี้ก็จะเป็นที่เป็นอนำใช่ไหมคะต่อไปมาที่อนำยอมานะคะอนำยอจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะมีอยู่4คำว่าอะไรบ้างนะอย่าอยู่อย่างนะคะอันนี้เดี๋ยวมีใบงานให้ทำเอาใบงานของเรานี่แหละค่ะขึ้นมาเลยแ
ข้ามหน้านะคะ